เจอคนน่ารักมันชักกลัวจะหักห้ามใจตัวเองไม่ไหวต้องเตือนเธอแล้วให้ถอยไปชิลบให้ไกลอย่ามาใกล้ฉันนั่นเธอใช่ไหมคนน่ารักอย่าทำให้ฉันต้องเข้าไปเพื่ออะไรจะไปคว้า